หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 การเดินทางของพลายน้อยเป็นจดหมายฉบับที่ 3 ที่ชาลีเขียนถึงผมว่าวันซึ่งซาบซึ้งใจชาลีนึกถึงคำพูดของผมเกี่ยวกับเรื่องราวของวรรณคดีซึ่งวันนี้เขาก็ได้เรียนรู้เพิ่มเติมมาอีกว่าวรรณคดีมิได้เต็มไปด้วยความสนุกสนานเร้าใจเปี่ยมไปด้วยจินตนาการอันงดงามของมนุษย์และรวมไปถึงการเดินทางไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าเท่านั้นแต่วรรณคดียังเสนอให้เราเห็นถึงความทุกข์ระทมของมนุษย์การข่มเหงรังแกและการอิจฉาริษยารวมไปถึงการพลัดพรากจากคนที่รักด้วยชาลีสารภาพกับผมว่าเขาเพิ่งรู้จักวรรณคดีเรื่องเสภาขุนช้างขุนแผนมาได้ 2-3 วันนี้เองเพราะสาหร่ายเป็นผู้นำเรื่องนี้มาอ่านให้เพื่อนๆในชมรมคนรักวรรณคดีฟังชาลีแนะนำสาหร่ายให้ผมรู้จักว่าบ้านของสาหร่ายอยู่ห่างจากโรงเรียนประมาณ4 กิโลเมตรเป็นบ้านเรือนไทยขนาดกระทัดรัดที่อยู่ติดกับหมู่บ้านจัดสรรที่ทันสมัยและทุ่งนาที่อีกไม่นานก็จะกลายเป็นโรงงานอุตสาหกรรมพ่อของสาหร่ายบอกเช่นนั้นสาหร่ายเองก็เชื่อตามที่พ่อบอกเพราะเธอเคยเล่าว่าตอนที่เธอยังเด็กๆบ้านของเธอยังอยู่ในเขตชนบทมีทุ่งนาป่าละเมาะและบึงน้ำในบึงใสมีปูปลาอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยสาหร่ายหางกระรอกดังนั้นเมื่อเธอเป็นลูกสาวคนแรกพ่อจึงตั้งชื่อให้ว่าสาหร่ายยังเล่าต่อไปอีกว่าแม้ความเปลี่ยนแปลงจะเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่สำหรับพ่อของเธอแล้วไม่เคยเปลี่ยนแปลงยังคงใจดีเหมือนเดิมทำงานหนักเหมือนเดิมเคยชอบเสภาขุนช้างขุนแผนยังไงก็ยังชอบอยู่แบบนั้นและจำได้เกือบทุกตอนทั้งยังสอนให้เธอขับเสภาด้วยเธอจึงจดจำเสภาขุนช้างขุนแผนได้ดีและเมื่อถึงคราวที่ต้องมาอ่านวรรณคดีให้เพื่อนฟังเธอก็ไม่วิตกกังวลเหมือนเมฆดังนั้นเมื่อถึงวันที่ต้องทำกิจกรรมของชมรมที่ลานร่มไม้บ่ายวันนั้นจึงเต็มไปด้วยเด็กๆทั้งที่เป็นสมาชิกของชมรมและไม่ได้เป็นต่างก็มาคอยฟังวรรณคดีที่สาหร่ายจะนำมาอ่านให้ฟังเนื่องจากตอนเข้าหลังเคารพธงชาติคุณครูจันฉายได้ประชาสัมพันธ์ให้ที่หน้าแถวแล้ววันนี้ชาสีมอบหน้าที่ประธานชมรมให้มะปรางดำเนินการแทนหลังสิ้นเสียงแนะนำของมะปรางเสียงปรบมือก็ดังลั่นพร้อมๆกับเสียงขับเสภาใสๆของสาหร่ายเลือกที่จะขับเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามโดยเล่าเรื่องย่อๆก่อนว่าขุนช้างขุนแผนเป็นวรรณคดีที่สันนิษฐานว่าเป็นเรื่องจริงๆที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเรื่องเกี่ยวกับรักสามเศร้าระหว่างขุนช้างพลายแก้วขุนแผนและนางพิมพ์นางวันทองเรื่องราวของพวกเขาทั้ง3มีทั้งความสุขความเศร้าความรักและการพลัดพรากแก้ไขคำผิดโดยเรื่องเริ่มจากขุนแผนนางพิมพ์และขุนช้างเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กพอโตขึ้นมาก็กลายเป็นความรักทั้งขุนช้างและขุนแผนต่างหลงรักนางพิมพ์เหมือนกันต่อมานางพิมพ์ก็ได้แต่งงานกับขุนแผนแต่โชคชะตาทำให้นางต้องตกมาเป็นเมียของขุนช้างแล้วอยู่มาวันหนึ่งขุนแผนก็กลับมาชิงนางคืนไปอยู่กินด้วยกันจนนางตั้งท้องขุนแผนติดคุกเพราะแพ้คดีความขุนช้างก็มาดักฉุดนางพิมพ์ไปอยู่กินกับตนจนนางคลอดลูกออกมาเป็นผู้ชายจากนั้นสาหร่ายก็ขออนุญาตอ่านเรื่องตอนนี้เป็นคำประพันธ์ประเภทกลอนเสภาให้ทุกคนฟังแต่ถ้าตอนใดสะเทือนใจและไพเราะก็ขับเสภาเป็นทำนองสนอเรื่องราวตอนที่สาหร่ายอ่านให้ฟังพอสรุปเป็นร้อยแก้วได้ความว่ากล่าวถึงนางพิมพ์ที่ท้องแก่ได้10 เดือนต้องมาอยู่เป็นเมียของขุนช้างโดยไม่เต็มใจนางจึงเต็มไปด้วยความทุกข์โศกกระทั่งนางคลอดลูกออกมาเป็นผู้ชายท่ามกลางความดีใจของขุนช้างเพราะคิดว่าเป็นลูกของตนแต่เด็กชายคนนี้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วจนอายุได้9 ขวบหน้าตาก็ยิ่งคล้ายกับขุนแผนผู้เป็นพ่อนางพิมพ์จึงให้ชื่อลูกชายว่าพลายงามด้วยหน้าตาของเจ้าหนูที่นับวันยิ่งเหมือนขุนแผนทำให้ขุนช้างคิดจะฆ่าเด็กคนนี้ตลอดเวลาวันหนึ่งนางพิมพ์ล้มป่วยนอนหลับกลางวันขุนช้างจึงล่อหลอกพาเจ้าพลายงามไปเที่ยวดูสัตว์ป่าต่างๆในป่าแล้วก็ทุบตีเจ้าพลายงามอย่างหนักแม้พลายงามจะร้องขอชีวิตแต่ขุนช้างก็ไม่หยุดมือลงจนกระทั่งพลายงามสลบแต่ผีพรายสมุนของขุนแผนมาช่วยไว้ขุนช้างคิดว่าพลายงามตายแล้วก็เอาหญ้ามาคลุมศพไหว้แล้วกลิ้งขอนไม้มาทับร่างไว้อีกทีจากนั้นก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เดินทางกลับบ้านชาลีบอกผมแปลกว่าวันนี้ทุกคนฟัง
ฟังสาหร่ายอ่านเสภาแล้วพากันเงียบงันเหมือนถูกสะกดไม่น่าเชื่อว่าเธอจะอ่านทำนองสนอได้สนุกสนานไพเราะขนาดนี้ทำให้ผู้ฟังเกิดอารมณ์ร่วมไปกับเรื่องที่ผู้อ่านด้วยเช่นแมลงปอสมาชิกในชมรมที่ฟังอยู่ก็ออกความเห็นว่าเธอไม่ชอบขุนช้างเลยเด็กหญิงชั้นป .4 อีกคนหนึ่งที่นั่งฟังอยู่ด้วยก็ถามสาหร่ายว่าพลายงามจะตายไหมสาหร่ายจึงอ่านเรื่องต่อโดยถอดเป็นร้อยแก้วได้ความว่าผีพรายลูกน้องของขุนแผนได้มาช่วยพลายงามไว้โดยยกขอนไม้ขึ้นให้แล้วก็รักษาแผลต่างๆให้จนหายพลายงามก็ฟื้นจากการสลบสลายเหมือนกับว่าเพิ่งตื่นนอนแล้วผีพรายก็แวบไปตามนางพิมพ์ให้มารับลูกชายที่ในป่าส่วนพลายงามคอยแม่ก็ร้องไห้คิดถึงการกระทำของขุนช้างแล้วก็ไม่เข้าใจฝ่ายผีพรายก็มาเข้าฝันนางพิมพ์ถึงบ้านขุนช้างจนนางสะดุ้งตื่นออกมาไม่เห็นพลายงามถามบ่าวไพร่ต่างๆก็บอกว่าเห็นไปหาขุนช้างทำให้นางใจไม่ดีจึงเดินร้องไห้ออกตามหาลูกชายเข้าไปในป่าจนใกล้ค่ำแมลงปอขอร้องให้สาหร่ายหยุดอ่านก่อนพร้อมกับปุ๋ยใช้ให้ดูมิ่งขวัญกำลังเอามือป้ายน้ำตาแล้วเงยหน้าขึ้นมายิ้มอย่างอายๆเมื่อเห็นว่าทุกคนมองมาที่เธอมิ่งขวัญขอโทษแทนทุกคนแล้วบอกว่าที่เธอร้องไห้เพราะสงสารนางพิมพ์และเป็นห่วงว่านางจะตามหาลูกพบไหมหากไม่พบจะทำอย่างไรยอดจึงบอกกับมิ่งขวัญว่าไม่ต้องห่วงหรอกพลายงามนะคนดีผีคุ้มอีกทั้งเป็นลูกของขุนแผนผู้มีเวทมนต์ด้วยบริวารของขุนแผนต้องคอยช่วยเหลืออยู่แล้วจากนั้นสาหร่ายก็อ่านเรื่องต่อถอดเป็นร้อยแก้วได้ความว่านางพิมพ์เดินตามหาลูกจนพบไต่ถามความเป็นมาพลายงามก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังแล้วยังบอกด้วยว่าพวกของขุนแผนมาช่วยตนไว้ไม่เช่นนั้นตนคงต้องตายจากแม่ไปแล้วเมื่อลูกพูดถึงพวกของขุนแผนนางจึงบอกความจริงให้ฟังว่าแท้จริงแล้วพลายงามเป็นลูกของขุนแผนและยังเล่าเรื่องความเป็นมาทั้งหมดให้ฟังด้วยว่าตอนนี้พ่อขุนแผนติดคุกอยู่สวนหญ้าคือนางทองประศรีนั้นอยู่วัดเชิงหวายที่เมืองกาญจนบุรีนางจะส่งพลายงามให้ไปอยู่กับย่าจะได้ปลอดภัยแต่การเดินทางไปนั้นต้องใช้เวลาถึงวันครึ่งแล้วใครจะพาลูกไปหาย่าได้นางยิ่งคิดก็ยิ่งเศร้าส้อยร้องห่มร้องไห้ส่วนพลายงามพอรู้ว่าขุนช้างไม่ใช่พ่อก็ไม่ต้องการอยู่ด้วยอีกแล้วขอเดินทางไปหาย่าตามที่นางพิมพ์บอกนางพิมพ์จึงพาพลายงามไปฝากขัวนาคที่วัดเขาไว้ก่อนเพราะมีดค่ำแล้วเมื่อกล่าวฝากฝังลูกชายเสร็จนางก็ลาขัวนาคกลับบ้านในใจก็เขียดแค้นขุนช้างยิ่งขึ้นยิ่งกลับถึงบ้านแล้วเห็นหน้าขุนช้างนางก็ยิ่งแค้นใจใหญ่จึงหนีเข้าห้องร้องไห้คร่ำครวญอยู่ตามลำพังชาลีบอกกับผมว่าสาหร่ายขับเสภาได้ไพเราะมากสะกดทุกคนให้อยู่ในความเงียบงันพากันสะเทือนใจไปกับสองแม่ลูกที่ต้องพลัดพรากจากกันเพราะการกระทำของพ่อเลี้ยงใจร้ายเช่นขุนช้างเพื่อนหลายคนออกความคิดเห็นบ่งบอกถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นเช่นมิ่งขวัญทำตาแดงเหมือนจะร้องไห้เพราะความสงสารส้มโอก็แสดงความคิดเห็นตำหนินางพิมพ์ที่ลูกคนเดียวยังปกป้องไม่ได้ปล่อยให้เดินทางตามลำพังคนเดียวไปในป่าข้ามจังหวัดได้ยังไงเมฆก็ออกความคิดเห็นว่าเห็นใจนางพิมพ์เพราะเป็นปกติของชีวิตมนุษย์คำพูดของเมฆทำให้ชาลีทึ่งมากๆเพราะทำให้เขาคิดถึงผมมากยิ่งขึ้นเพราะความฝันของเขาและมะปรางที่อยากให้นักเรียนหันมาสนใจวรรณคดีนั้นมันเป็นความจริงขึ้นมาแล้วถ้าผมได้มาเห็นก็คงจะดีใจกับเขาด้วยแน่ๆหลังจากที่ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นกันพอสมควรแล้วสาหร่ายก็เริ่มอ่านเรื่องต่อซึ่งถอดเป็นร้อยแก้วแล้วได้ความว่าขุนช้างเห็นนางพิมพ์เข้าห้องนั่งร้องไห้ก็เข้าไปทำประจำอบระแจขนคุยทำทีเป็นปลอบโยนนางพิมพ์โมโหจึงว่าลูกนางหายไปทั้งคนขุนช้างพาไปป่าแล้วป่านนี้ยังไม่กลับหมายความว่าอย่างไรขุนช้างก็เสพูดไปว่าตนเมาเหล้าแล้วหลับไปไม่รู้เรื่องข้างของทองหย่องพลายงามก็ใส่ออกเยอะพวกติดยามันทุบหัวชิงทรัพย์ไปแล้วก็ไม่รู้จากนั้นขุนช้างก็ทำเป็นเศร้าโศกเสียใจกินเหล้าไปร้องไห้คร่ำครวญไปจนเมาหลับไปเองแก้ไขคำผิดฝ่ายนางพิมพ์เห็นขุนช้างเมาหลับไปแล้วนางก็หยิบขนมนาชนิดแหวนทองคำราคา5ช่างใส่ถุงเตรียมไว้รุ่งเช้านางจะไปหาลูกชายฝ่ายพลายงามอยู่ที่วัดเขาก็คิดถึงแม่นั่งร้องไห้สมภารกับบรรดาพระเนรในวัดช่วยกันฝนยาและทายาแผลที่ถูกตีให้จนพลายงามพลอยหลับไปพอใกล้รุ่งก็สะดุ้งตื่นร้องหาแม่พอรุ่งสางนางพิมพ์ก็ย่องออกจากบ้านขุนช้างพร้อมกับลูกน้องที่เตรียมไว้เดินทางไปหาพลายงามที่วัดเขาเห็นลู
ลูกนั่งคอยก็พาไปลาท่านสมภารแล้วพาไปที่ป่าสแกเพื่อส่งให้พลายงามเดินทางไปหาย่าทองประศรีที่กาญจนบุรีนางวิงวอนฝากลูกต่อเทวดาเจ้าป่าเจ้าเขาและขอบารมีของขุนแผนผู้เป็นพ่อให้คุ้มครองพลายงามให้เดินทางไปจนพบย่าด้วยความปลอดภัยแล้วสาหร่ายก็หยุดอ่านเธอปาดน้ำตาที่ออกมาอย่างลืมตัวเพราะความรู้สึกเศร้าตามนางพิมพ์และพลายงามที่ต้องพลัดพรากจากกันมิ่งขวัญส้มโอและแมลงปอก็ไม่ต่างจากสาหร่ายส่วนเด็กผู้ชายก็พากันนั่งซึมไปตามกันและทุกคนยิ่งพากันถูกตรึงด้วยความเศร้าหนักเข้าไปอีกเมื่อสาหร่ายขับเสภาบรรยายการล่ำลาของสองแม่ลูกด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือจะมีภาพการจากลาของใครอีกที่เศร้าสะเทือนใจได้ถึงเพียงนี้ดังคำประพันธ์ที่ว่าเจ้าพลายงามความแสนสงสารแม่ขำเลือกแลดูหน้าน้ำตาไหลแล้วกราบกรานมารดาด้วยอาลัยลูกเติบใหญ่คงจะมาหาแม่คุณแต่ครั้งนี้มีกรรมจะจำจากต้องพลัดพรากแม่ไปเพราะอ้ายขุนเที่ยวหาพ่อขอให้ประเดรุบุญไม่ลืมคุณมารดาจะมาเยือนแม่รักลูกก็รู้อยู่ว่ารักคนอื่นนับหมื่นแสนไม่แม้นเหมือนจะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือนจะจากเรือนร้างแม่ไปแต่ตัวแม่วันทองของลูกจงกลับบ้านเขาจะพานว้าวุ่นแม่ทูลหัวแม่อย่ามัวหมองนักจงหักใจนอกนั้นถอดเป็นร้อยแก้วได้ความว่าฝ่ายนางพิมพ์ล่ำลากอดจูบลูกแล้วอบรมสั่งสอนอวยพรให้ลูกชายเดินทางโดยสวัสดิภาพขยันเรียนหนังสือโตขึ้นจะได้เป็นใหญ่เป็นโตหรือบวชเรียนเป็นเจ้าคนนายคนแล้วนางก็ส่งลูกทั้งแม่และลูกต่างเหลียวหลังดูกันด้วยความเศร้าโศกห่วงหาอาลัยยิ่งนักจากนั้นนางพิมพ์ก็รีบเดินทางกลับบ้านเพราะกลัวขุนช้างขี้หึงมากนางกลับบ้านก็เป็นทุกข์คิดถึงลูกจะก้มหน้าลาไปมิได้กลัวแต่ลูกกินไม่ได้นอนไม่หลับจนร่างกายผายผอมฝ่ายเจ้าพลายงามก็เดินป่าไปตามลำพังชมนกชมไม้ไปเรื่อยตามประสาเด็กพอเมื่อยก็หยุดพักร้องไห้คิดถึงแม่ยิ่งพอค่ำมืดลงหมาจิ้งจอกก็ออกมาเห่าจนเจ้าพลายงามรู้สึกสยดสยองเมื่อเดินทางถึงเมืองกาญจนบุรีเห็นวัดร้างเลยเข้าไปอาศัยนอนครั้นรุ่งเช้าก็กินอาหารที่แม่เตรียมมาให้แล้วก็ออกเดินทางต่อจนกระทั่งถึงบ้านกลางมีผู้คนมากมายพบเด็กเลี้ยงควายก็ได้ถามถึงบ้านย่าทองประกายสีเขาก็ชี้บอกและเล่าว่าที่หน้าบ้านของนางทองประสีมีต้นมะยมหวานอยู่ต้นหนึ่งเกว่งนักห่วงหนาพวกเขาเคยไปลักเก็บกินพอถูกแกจับได้แกก็หยิกอ้ายขีกอวัยวะเพศชายเจ็บแทบตายกร้ายเหมือนนางผีเสื้อสมุทรเลยลูกเฝ้าเหล่าใครเข้าไปเล่นในบริเวณนั้นถ้าแกเห็นเข้าแกก็จะจับเอานมที่ยานตรงเตงฟาดหัวด้วยพลายงามพอรู้เช่นนั้นก็ให้พาไปหน่อยแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเก็บมะยมหวานให้เยอะๆเลยพวกเด็กเลี้ยงควายก็พาพลายงามไปพอถึงเรือนก็ไม่เห็นมีผู้คนได้ยินแต่เสียงในปั่นฝ้ายดังออดแอดพลายงามจึงปืนขึ้นไปบนต้นมะยมหวานเพราะรู้ว่าย่าห่วงมากย่าจะได้ยินเสียงและออกมาจับตัวแล้วจะได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ย่าฟังสาหร่ายปิดหนังสือลงเมื่อพลายงามปลอดภัยแล้วพานุปรบมือเสียงดังขึ้นเป็นคนแรกแล้วคนอื่นๆก็ปรบมือตามเสียงดังกึกก้องยาวนานเพื่อนพากันชมสาหร่ายกันใหญ่เช่นมะปรางบอกว่าผ้าเช็ดหน้าของเธอเปียกหมดเลยเพราะความเศร้าจากการฟังส้มโอก็บอกว่าฟังเสภาแล้วทำให้เธอคิดถึงแม่จนบอกไม่ถูกและไม่เคยรู้สึกว่ารักแม่มากเท่าวันนี้เลยฝ่ายยอดกลับนึกชอบนางทองประศรีเพราะเขานึกภาพตอนที่แกเอานมยานฟาดหัวเด็กๆที่แอบไปขโมยมะยมหวานของแกความคิดของยอดทำให้ทุกคนหัวเราะกันอย่างครื้นเครงซาลี่จึงถามผมแกละว่าชอบนางทองประศรีเหมือนยอดหรือเปล่า